ผมนะครับผมมองว่าเป็นเหรียญที่มีศิลปะในการแกะบล็อกมากๆเลยนะครับถ้าคุณตั้มสังเกตเห็นเหรียญท่านนะครับจะมีรวงข้าวมีดอกไม้ผมว่าน้อยเหรียญเกจิยุคเก่ามากเลยครับที่จะให้ความใส่ใจในการแกะเหรียญแบบนี้คือก่อนที่เราจะแกะเหรียญต้องมีเหตุและผลนะฮะถูกผมมองว่าโอ้โหนี่ขนาดย้อนกลับไปเมื่อ100 กว่าปีที่แล้วอ่ะคนที่คิดหรือที่จะออกแบบเหรียญได้เนี่ยจะต้องมีความคิดเรื่องศิลปะพอสมควรนะครับที่จะเอามีดอกไม้มีรวงข้าวมีอะไรอยู่ในนี้อยู่ในเหรียญคือถ้าเป็นเหรียญยุคเก่าๆนะครับอันนี้ปีอะไรนะฮะ2465 ถ้าเป็นเหรียญยุคเก่าๆเนี่ยก็อาจจะเป็นเหรียญรูปไข่